ผมไม่เห็นต้องกลัวความล้มเหลวเลย worst case scenario ของผมคือคนฟังพอดแคสต์0 คนทำมา100 ตอนไม่มีคนฟังอาจจะอายนิดหน่อยแต่ไม่มีคนฟังก็คงไม่มีใครให้อายละมั้งคนฟังยังไม่รู้เลยว่าผมเนี่ยทำพอดแคสต์อยู่การทำซ้ำๆทำทุกวันและพัฒนาจากฟีดแบ็กของผู้ชมช่วยผมมาจนถึงทุกวันนี้เพราะอาจารย์ของผมเนี่ยเชื่อว่าการทำอย่างต่อเนื่องมีผลลัพธ์ที่เราอาจจะคาดไม่ถึง The Solution คือใคร ทำเพื่ออะไร ใครได้ประโยชน์จากการฟัง The Solution ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมปันสุปสรรค์และนี่คือ The Solution Podcast EP ที่ 6 The Solution Podcast เป็น podcast เพื่อจะแก้ไขปัญหา เพื่อให้ผู้ที่มารับฟังได้พัฒนาตัวเอง และมีแนวทางในการแก้ไขปัญหา จากเรื่องที่พวกเรานำมาเล่าให้ฟังครับ ที่จริง The Solution Podcast เป็นโปรเจกต์ในมหาวิทยาลัยครับด้วยปณิธานของอาจารย์วิชาหนึ่งที่หวังว่าลูกศิษย์จะได้มีผลงานก่อนจบการศึกษาโดยการทำโปรเจกต์อย่างใดอย่างหนึ่งต่อเนื่องไปเรื่อยๆก่อนที่จะจบเพราะอาจารย์ของผมเนี่ยเชื่อว่าการทำอย่างต่อเนื่องมีผลลัพธ์ที่เราอาจจะคาดไม่ถึงผมขอหยิบคำพูดจากพอดแคสเตอร์คนดังชาวไทยให้พวกเรามาฟังกันนะครับมีโค้ชจากคุณรวิธานุสาหะช่อง Mission to the Moon ครับการทำซ้ำๆทำทุกวันและพัฒนาจากฟีดแบ็กของผู้ชมช่วยผมมาจนถึงทุกวันนี้อันนี้จาก Mission to the Moon เอพิโซดที่ 1,500 ครับแล้วก็มีอีกโค้ชหนึ่งนะครับจากศาสตราจารย์ดร.นพดลร่มโพจากช่องนพดลสตอรี่ผมไม่เห็นต้องกลัวความล้มเหลวเลย worst case scenario ของผมคือคนฟังพอดแคสต์0 คนทำมา100 ตอนไม่มีคนฟังอาจจะอายนิดหน่อยแต่ไม่มีคนฟังก็คงไม่มีใครให้อายละมั้งคนฟังยังไม่รู้เลยว่าผมเนี่ยทำพอดแคสต์อยู่คุณรวิทย์แล้วก็อาจารย์นพดลเนี่ยก็เป็นพอดแคสเตอร์เพียงไม่กี่คนในไทยเนี่ยที่สามารถทำพอดแคสต์แตะหลักพันเอพิโซดได้แล้วผลงานของพวกเขาเนี่ยก็แสดงให้เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าการทำอะไรก็ตามในอย่างต่อเนื่องจะสร้างผลลัพธ์ที่ดีที่เราอาจจะคาดไม่ถึงด้วยซ้ำเราก็ได้ทราบแล้วว่าพอดแคสต์นี่ต้องทำอย่างต่อเนื่องและที่สำคัญคือต้องแก้ไขตัวเองไปเรื่อยๆเช่นเดียวกับคอนเทนต์อื่นๆใน YouTube อย่างเช่นบล็อกเป็นการเล่าเรื่องผ่านวิดีโอ สวัสดีค่ะพวกเราเทเลวิชัน Music Cover ร้องเพลงของศิลปินท่านอื่นในรูปแบบของตัวเอง Nobody knows มันจะเป็นเช่นไรถ้าเธออยู่ใกล้ๆมีคืนวันมีเวลาเดินร่วมทางกันนาน ซึ่งทุกๆคอนเทนต์ต้องมีการแก้ไขเสมอตลอดเวลาเพื่อพร้อมที่จะเสิร์ฟคอนเทนต์ให้ตรงใจกับผู้บริโภคมากที่สุดสำหรับ The Solution Podcast ก็ต้องบอกก่อนว่าคอนเทนต์ของพวกเราก็ค่อนข้างสเปะสปะฮะเพราะด้วยความตั้งใจของพวกเราในที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆปัญหานั้นมี108,900ให้เราเล่าทุกวันก็คงเล่าไม่หมดเราขอเวลาในการปรับปรุงพอดแคสต์ช่วงหนึ่งครับแล้วก็จะตกลงกับคอนเทนต์ที่จะยึดเป็นหลักอีกทีหนึ่งในเร็วๆนี้ที่จริงผมต้องการทำพอดแคสต์ในหัวข้อการพัฒนาตัวเองเป็นหลักครับแต่ที่ผ่านมาก็มีการลองผิดลองถูกทดลองพูดเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องการพัฒนาตัวเองบ้างอย่างเช่นผมโยงไปถึงเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมแล้วก็การประพฤติตัวกับคนที่มีความต้องการพิเศษอย่างออทิสติกครับซึ่งในส่วนคอนเทนต์ผมจะรีบแก้ไขให้เร็วที่สุดครับเพื่อที่จะรักษาฐานของผู้ฟังครับสำหรับ The Solution ในเอพิโซดถัดๆไปผมจะลงคลิปอย่างน้อย1คลิปต่อสัปดาห์ผมจะพยายามหาในเรื่องที่น่าสนใจปัญหาที่พวกเราพบเจอมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันที่ผ่านมาผมใช้บทความภาษาอังกฤษเป็นหลักในการเล่าเรื่องครับแต่ในครั้งที่ถัดไปผมจะพยายามแทรกเนื้อหาที่น่าสนใจจาก YouTube แล้วก็ในหนังสือครับสำหรับเนื้อหาใน YouTube จะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจแต่อาจจะต้องใช้เวลาในการฟังผมเลยอยากจะมารวบลัดเนื้อหาแล้วก็มาเล่าให้กับท่านผู้ฟังครับแล้วก็สำหรับเนื้อหาจากหนังสือนะครับที่จริงผมเป็นคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือครับแล้วก็อ่านหนังสือน้อยแต่ยังไงก็ตามผมก็จะพยายามเพราะจากการที่ผมพูดคุยแล้วก็ฟังพอดแคสเตอร์ท่านอื่นเรื่องราวในหนังสือเนี่ยมักจะมีแนวโน้มในการเล่าได้มากกว่าแล้วก็สนุกกว่าผมก็เลยอยากจะลองท้าทายในโจทย์นี้ดูครับ
เพื่อที่จะให้เนื้อหาในช่อง The Solution เนี่ยมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ฟังทุกคนที่รับฟัง The Solution Podcast มาจนถึงตอนที่ 6 นะครับจำนวนตอนของพวกเราเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะ แต่พวกเราเนี่ยจะทำอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆพร้อมที่จะแก้ไขปัญหา และพร้อมที่จะเติบโตไปกับท่านผู้ฟังครับสำหรับวันนี้ The Solution ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ